Hello everyone, welcome to Lao Guru, a channel for learning English. สวัสดีหมู่เพื่อนและน้องๆที่รักแพงยินดีต้อนรับสู่ช่องสอนภาษาอังกฤษ Lao Guru ซึ่งในมื้อนี้ค่อยจะมาสอนภาษาอังกฤษสำหรับผู้เริ่มต้นบทที่6ในบทนี้หมู่เพื่อนและน้องจะได้เรียน 10 vocabularies. How many are they? Possessive adjectives และก็ practice การฝึกหัดอันนี้ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร An apple หรือว่า an apple อ่านติดเนาะ an apple ตัวนี้เด้เอิ้นว่าจังได๋ A watermelon รูปที่3เด้แม่นหยัง A mango นี่เด้ภาษาอังกฤษว่าจังได๋ Oranges จะเห็นบ่ว่ามากมายอันเดียวเราจะอ่านว่าหรือว่า an เนาะแต่ว่าอันนี้เราอ่านว่า oranges ก็ยังจะว่ามักเกียงหลายหน่วยอันนี้อ่านว่าจังได๋ coconuts อันนี้ก็เช่นเดียวกันเราเขียนว่ามันมี2หน่วยเราเอิ้นว่า coconuts ถ้าเป็นอันเดียวก็เอิ้นว่าcoconut ตัวนี้อ่านว่าจังได๋อ่านว่าdurian อันนี้เด้อ่านว่าจังได๋ rambutans หรือ rambutans ก็ได้สำคัญต้องมัน s บ่งนี้เพราะว่ามันมีหลายหน่วยอันนี้เด้อ่านว่าจังได๋ภาษาอังกฤษอ่านว่า longans ตัวนี้กันเนื่องจากมีหลายหน่วยเราเรียกว่า longans มี s จุดท้ายเนาะอันนี้อ่านว่าจังได๋ bananas ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อมีหลายอันหลายหน่วยเราต้องว่าเติม s ใส่ bananas อันนี้ได้ว่าจังได๋ a pineapple Is this your apple จะแปลว่านี่แม่นมักแอปเปิลของเจ้าบ่คำตอบ yes หากว่า yes it is my apple เป็นอ่านติดว่า it is นะหรือว่า it is ก็ได้แต่อันนี้เราอ่านว่า it is my apple จะง่ายกว่าวันนี้คันอยากถามว่ามักแอปเปิลหรือมักเกียงนี่จักหน่วยเฮาจะถามว่าจังได๋เฮาถามว่า how many oranges are there อันนี้มักเกียงมี3หน่วยเฮาตอบว่า there are 3 oranges มีมักเกียง3หน่วยบัดนี้ลองมาถามดูว่านี่เป็นมาของเจ้าบ่ว่าจังได๋เฮาว่า it is your dog your dog มาของเจ้าเนาะคันตอบ no เฮาว่า no it isn't หรือว่า no it is not บัดรูป2นี่เด้นั่นแม่นลูกสาวของเราบ่เฮาว่า is that her daughter daughter เป็นลูกสาว her ของเราผู้หญิงซั่นคันตอบ yes เฮาก็ว่า yes she is หรือว่า yes that is her daughter ก็ได้เนาะเพราะว่า she ตัวนี้หมายถึงว่าผู้หญิงผู้นี้ subject pronoun ภาษาลาวเอิ้นว่าบุรุษสรรพนามจะมี I he she it we you they หมายว่าคำพวกนี้เป็นคำแทนนามตัวอย่างว่าพ่อของข้อยสิหาก็ว่า he เนาะแม่ของข้อยว่า she หมาว่า it ดังนั้นตัวต่อมานี้เอิ้นว่า possessive adjective แปลว่าคำคุณนามที่แสดงการเป็นเจ้าของเนาะถ้าเป็น I ของข้อยแต่มันของข้อยแปลว่ามีของนำหน้าสันข้อยของข้อย my dogs หมาของข้อย he his ของเราผู้ชาย his son ลูกชายของเราผู้ชายเนาะ she her ของเราผู้หญิง her father พ่อของเรา it is ของมัน is nose ดังของมัน we our family ครอบครัวของพวกเขา you your name แปลว่าชื่อของเจ้าหรือชื่อของพวกเจ้าสุดท้าย they เป็น their
ของพวกเขาหรือของพวกเพิ่นจะว่า their parents แปลว่าพ่อแม่ของเพิ่นสำหรับ how many ตามหลังนี้จะต้องเป็นคำนามจำนวนหลายคือเอาเขียนมาหันจะว่ามักเกี้ยงก็ว่า oranges เนาะคันมักแอปเปิ้ลก็ apples ต้องมี s เติมทางหลังของมันเป็นคำนามจำนวนหลายฉะนั้นเฮามาฝึกกันอีกเติมทีนึงถ้าอยากถามว่าเรียกตัวเว้าจังได๋เฮาเว้าว่า how many monkeys are there เด็กน้อยจักคนเด็กน้อยผู้หญิงเฮาว่า girl ตัวนี้2คนเฮาว่า girls เด็กน้อยผู้หญิงมีจักคนเฮาว่าจังได๋ how many girls are thereต่อมาแขนมีจักแขนเฮาว่าจังได๋แขนเฮาว่า arms เฮาต่อเว้า how many arms are there หมูมีจักตัวหมูเฮาว่า pigs หมูหลายตัวเนาะเฮาต่อว่า how many pigs are there อันนี้แม่นหยังอันนี้มันตีนเนาะ how many feet are there บทเรียนของเรานี้มาตัวหมดเนาะถ้าหมู่เพื่อนหรือน้องๆมีปัญหาใดอยากถามเติมหรือบ่เข้าใจก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์หรือว่าอยู่ใต้คลิปหรือว่าเข้าไปคอมเมนต์อยู่ Facebook ของลากูรูก็ได้ฉะนั้นถ้าว่าหมู่เพื่อนว่าวิดีโอคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและก็เจ้าจะบ่พลาดคลิปสอนภาษาอังกฤษจากลากูรูในโอกาสต่อไปซึ่งเป็นบทที่7 That's all for today. See you